You're beautiful, but you can't see the stars when you're above. You're like the sun, burning through the dark. You light me up. Oh, you're beautiful, but you don't know the half of it, the half of it, my love. วันนี้เมื่อวานพายุวันนี้ร้อนนรกนะครับ ร้อนครับวันนี้ร้อนแดดเปรี้ยงเลย เราก็ออกจากลืมชื่อสลัก สลักเพชรรีสอร์ทซีฟู้ดนะชื่อเขาเต็มด้วยนะมีซีฟู้ด อาหารก็อร่อยนะพี่หนงนะ อาหารอร่อยต้องยอมรับอาหารที่นี่อร่อย ที่นี่อร่อยมากนะครับ ครับ แล้วเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยพอพักเสร็จเนี่ยเรา ครับ ส่วนมากไปเกาะกูดมันก็ไม่ไกลพี่หนง ครับ แล้วก็เกาะเนี่ยเต็มไปหมดเลย ครับ นะครับ เป็นหมู่เกาะเขาใช่ไหม คือเอาง่ายๆว่าเที่ยววันเดียวไม่หมดหรอก อ๋อ ถ้าจะเอาทุกเกาะนะ อ๋อครับ เราก็จะนำทางไปเรื่อยๆแล้วเราก็แวะตามเกาะที่เราผ่านแล้วกันนะพี่หนง ครับได้ครับ นี่เรานำหรือใครนำวันนี้ เราไม่นำดีกว่า GPS ตาอูดไม่ได้ใส่แผนแมปมานะครั ใช่ใช่ผมเห็นว่า เรา ควรจะรอพี่อุ๊ดมาแล้วนะออกมาแล้วบอกพี่อุ๊ดเรียกปุ๊บมาข้างหลังเลยนะ ฮะ จำให้ชัดๆนะก็คือไม่มีหลังคา นะพี่เก๋ดูนะชัดๆเลยไม่มีหลังคาเนี่ยของพี่อู๊ดเพราะเมื่อวานพายุเอาไปกินแล้วครับ พายุเอาไปกินแล้วก็เลยไปอย่างเรือแบดเลยวันนี้ไม่ดำให้เตะ ดูความลึกของไฮบิดแคทนะครับ ลงไปทั้งตัว จะไปเอาของดีต้องลงไปทั้งตัวนะ คือจริงๆเดี๋ยวมันจะมีกล่องอีกทีใช่ไหมพี่โหน่ง ใช่ครับใช่ครับ ที่เรา ล็อกเกอร์ยังไม่เสร็จ มันจะมีกล่องอีกทีก็เท่ากับท้องเรือเนี่ยจะเป็น2ชั้น ใช่ครับ จะเล่นเองใช่ไหมลงไปข้างใต้ได้ โอ้สบายครับ พี่โหน่งจะเล่นข้างหลังเลยใช่ไหมครับ เอาเลย ผมจะ ครับ ชื ต ก อนนี้ครับพี่ช่วยลากผมนะเป็นเหยื่อฉลามนะ เดี๋ยวผมติดตัวเบ็ดไปด้วยได้ไหมครับ โอเคเลย โอ้โหเปิดเพลงนะครับ มีเครื่องเสียงแบบตึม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  เครื่องเสียงไม่พอต้องดู ครับ ไฟเขาพี่โหน่ง นั่นสิ ของเราเนี่ยมืดทั้งลำ ยังไม่ได้ติดไฟอะไร กับ เลย พริบอีกต่างหากช็อต เกาะหวายคือเกาะใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยครับพี่โหน่ง นี่เหรอ ฮะอยู่ใก นี่คือ ล้ เกาะ ๆ หวาย เนี่ยเราเห็นบริวารเยอะเลยนะ นะฮะ บริวารของเกาะช้างเนี่ยก็จะมี อ๋อ หลาย นู่นแจ็คดอ เกาะ เขารอเราอยู่บ้านโน่นอ่ะ ใช่ทั้งกลุ่มเลยฮะ วันนี้ดูดีกว่าเมื่อวานนะพี่โหน่ง ใช่ใช่ดูเรียบกริบหน่อย เนี่ยคลิปอย่างนี้ เมื่อวานออกมาก็โอ้โห วันนี้ดูเรียบฮะเราวิ่งเปิดประตูไปได้ เปิดประตูหน้าไป ให้เห็นน้ำริ้วๆนะ ให้เห็นแบบริ้วน้ำหน่อย You're beautiful, but you don't know the half of it, my love. You're beautiful, but you can't see the stars when you're above. You're like the sun, burning through the dark. ตรงนี้คือเกาะหวายนะครับ ดีดูโน่น อ่า จะโดดโชว์ ตาวุธจะโดด เดี๋ยวซูมก่อน ซูมนิด ซู นึ ม งไม่ ก่อน เห็นเลย ซูมได้แค่เนี้ย ชอบถอดเสื้อโดด เสื้ออะไรครับพี่โอ๊ต เสื้ออะไร เสื้อยี่ห้ออะไรครับอ๋อลองดูสิมันจมไหม เสื้ออยู่ครับหัวฟาดพื้นไปแล้ว ปล่อยเม่นจิ้มหัวไปแล้วนะครับ But you don't know the half of it, the half of it, my love. เฮ้ยติดแล้วเว้ยปลาช่วยปลาช่วย ถอยไปพี่ถอยไป ติดแล้วเว้ย ฉวยตอนเก็บเป็ดนี่เอง โอ้พิธีเราไม่ลงแล้วครับพิธีไม่ลงแล้วครับปลาอินทรีนะครับ เอาเลยเอาเลย ถ้าผมไม่มาเนี่ยไม่ได้อย่าให้หลุดนะขายหน้าเขานะ จ่าแซมจ่าแซมจ่าแซม
เขาเรียกว่าออกสื่อตกออกสื่อเลยทีเดียว ตัวเล็ก ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูซ้าย ใหญ่ เดี๋ยวดูซ้ายเดี๋ยวดูซ้ายว้าว ระหว่างเก็บเบ็ดก็สวยอินซีครับ อินซีตัวน้อย นะ ก็ไม่แว้นรอ โอ้ยน่ารักอ่ะ นี่ซีแวน ใส่น่ารัก แว้นเหรอ อินซีแว้นพี่จะปล่อยไหมล่ะ ปล่อยมานี่ปล่อยมานี่ พี่จะปล่อยไหมล่ะ อินซีใจเย็นใจเย็นก็เห็นเขาลากมาทางนู้นนะพี่จำคอร์สไว้นะเขาวิ่งตรงไปนี่นะกับคอร์สเขาลากเส้นนี้ด้วย เฮ้ยใส่ ชื่อโอ้โหไม่แว้นหรอกไม่ ไม่ แว้ แว้ น นไม่แว้นไม่แว้น อยากรู้ว่าตัวนี้ ไม่แว้น อีก10 ตัวไม่แว้นตัวขนาดไหนครับ ถ้าพี่ไม่ขายผมเนี่ย ครับ เป็นเรื่องนะเราเชียร์ขนาดเนี้ย มากันเยอะด้วย ต่างกันเยอะด้วย ได้เยอะไหมพี่ พี่หนุ่มเราใช้ฝากเป็ดเป็นตกได้ไหมครับ ได้โอ้โห ใหญ่เกิน โอ้ ตัวไม่ได้ตัวเดียวพอ โอ้ยแบบนี้แบบนี้มันไม่เล็กแล้วนะ ในรังเนี่ยเขาต้องหักครึ่งอะพี่ถึงจะเข้า นี่มันสีช้างนะ โอ้ ไหนยกมาดูหน่อยครับ ยกดูหน่อยครับว่ามันใหญ่แค่ไหน เรือ ครับพี่พุทธเทียบแล้วว่าเฮ้ยอ๋อไหนเขาดูหน่อยนะโอ้โหไอ้ โอ้ ร้อย อันนี้โอ้ยกระทง เอาจริงสิ ขนาบข้างไงพี่วีขนาบข้างไง ชิงโดนชิงแล้วโดนพี่อุ๊ดชิงแล้ว แมวมาถูกต้องแมวเอาสิ เฮียแล้วยังไม่รู้จักเขาเลยขึ้นมาเรือเขาเนี่ย จ่าแซม ขออ จ่าแซม ญาตยังขึ้นเรือ เรือจ่าแซม นี่ต้นหาง อันนี้อาหารกระทงโอ้นั่นไงอินซีค่ะ เต็กเล็กกูมันเริ่มเลยอ่ะ อ่า เฮ้ยเต็กเล็กชาติพี่ ไม่เอา ไม่เอาแล้วซาซิมิอ่ะ โอ้โหมดลอยเลย จีนเลย นี่ อันนี้โอเค สวยงาม3 ตัวค่ะ สวยงามค่ะ พี่เขาบอกว่ามึงซื้อไปเถอะปลาแต่ถ้ามึงเอาขวดนี้ขึ้นไปอ่ะกูไม่ยอม มีเรื่อง โอเค จบ 3 ตัว ประมาณเลย พี่คิดว่าเท่าไหร่ อันนี้ ตัวนั้นประมาณกี่โลอ่ะ อันนี้3 โลครึ่ง 3 โลอ่ะ4 โลละของ พี่ เนี่ยตัวอันนี้ตัวประมาณ3 โลครับ พี่ค โอ รับ เคจ้ะ พี่จะซื้ออะไรครับ ซื้อไปซีค่ะ ซื้อไปทีเหรอครับ ใช่ค่ะเด็กเล็กไม่เอาค่ะ โอเค 3 ตัวนี้พี่คิดเงินค่ะ เงินครับจ่ายตังค์ด้วยครับ พี่คิดให้หน่อยครับ โลเท่าไหร่ครับ โลละ200ครับ โอเค โลละ200 ระวังค่ะ 200ทั้งหมด3โล2ตัว3โลครึ่งตัวนึง โอเค ทั้งหมด9โลครึ่งคูณ200 อันแต่พี่โลละหน่อยนึง อ้าวมาตังมา ซอโอนได้ใช่ไหม นี่เหา นี่เลขบัญชีไหมจ๊ะ ไม่รู้โอ้เอาไปให้มี เอาเลขบัญชีไหมจ๊ะ ไม่ได้บัญชีก็ได้ครับ โอเค น้องครับผมถามนิดนึง ผมเคยนั่งกินไวน์อยู่ที่เกาะลางกินเหล้าอยู่เขาไล่นะพอ6 โมงเสร็จเขาบอกอุทยาน เป็นอุทยาน ใช่เขาจะไม่ให้เรือท่องเที่ยวอยู่ อ๋อแต่เรือตกปลาอยู่ได้ เรือมงอยู่ได้ ไปนอนได้ครับ อ๋อ อ๋อ เข้ามาผมนึกว่าจะได้ปล้นผมไง นี่ละก้น เนี่ยแหละ เนี่ยเขาเรียกว่าปล้น เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวเอากล่องโฟมเดี๋ยวกล่องโฟม พี่ทีมือว่างเปล่า โอเค โอเค เรียบร้อย โอนเรียบร้อย เฮ้ยอีก100อ่ะเงินสด100ไปเราปล่อยน้องไม่เป็นอิสระดีกว่า ปล่อยน้องเลยตายก่อน ขอบคุณครับคุยแม่วันนี้กันนะ เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งมาโปะ มีที่ไหนเราพี่นึก มี ก็ไม่มี แต่แค่เบียร์ยังไม่มี ยังแช่เบียร์ยังไม่มี ทำไมไม่ขอน้ำแข็งน้อง But the lightning rolls in and the thunder roars. The devil's gonna get what he's coming for. People gather round for the light and the blessing. Everybody's smiling like they're trying to get to heaven. But the lightning rolls in and the thunder roars. The devil's gonna get what he's coming for. The devil's gonna get เทคเปิดแล้วเรา เทคเปิดแล้วเหรอ โอ้โหนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกครับนี่ อืม
เทค คืน เปิ นี้ ดแล้ มี ว ตื้ดคืนนี้มีตื้ด คืนนี้มีตื้ดแน่มีตื้ดแน่ เอาละเริ่มจากลำหน้ามาแล้ว เริ่มมา เริ่มจากลำหน้าแล้วป่ะวีนะ ถ้าน้องต่อไปแก๊งนี้มานี่เขาไม่ต้อนรับแล้วกับกู ไม่ เนี่ย ใช่ไปที่ไหนอ่ะไปสร้างความเฮฮาแต่ไปได้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเลิก ครั้งต่อไปเลิก คือมาให้อาหารปลาเนี่ยอาหารหมดหนูดีบอกหนูดีกูขี้ก็ได้เนี่ยกูปลามันลุมดิ ยังไม่ได้ปล่อยอะไรเลย เฮ้ยหนูดีบอกแล้วว่าอย่าขี้ ยังไม่ได้ปล่อยเลย นี่แก้วนกแก้วมานี่แก้วสวย ไหน มาก นกแก้ว นี่ไงสีน้ำเงินอ่ะสีม่วงอ่ะ สวยจังเลย สีม่วงอ่ะเอาลงไปดิลงไปถ่ายดิ ตรงนั้นอยู่กี่ลำคะโอเคได้ค่ะ กลัว อยู่ข้างหลังตรงนู้นเลยค่ะพี่ต้อยอยู่นู่นอยู่นี่ เรื่องถ่ายโยนไปนั่นกินหน่อยฮะ เอ้ยเอาแล้วป๊ามันเยอะเกิน กลัวครับกลัวปลากลัวปลา โอ้ยตรงนั้นน้ำตื้นมากเลยพี่วีครึ่งเอวเองอะรีสอร์ทที่เราจะเข้าป่ะ ไม่ใช่ครับหลังเลยเราตื้นกว่านี้ครับ ชัดชัดตาวิลาไมไลยาชัดจัดตา ดูระดับน้ำให้ผมด้วยนะครับพี่โต ยังลึกอยู่ครับพี่วี5 เมตรพี่วี5 เมตร โอ้โหนี่ไม่ต้องใช้สาวเล่าเลยนะ น้ำใสมาก 3 เมตรพี่วี3 เมตร กระชังปลามีใครอยู่ไหมคะวู้ นู่นใช่ป่ะไม่ใช่อันนั้นปลาเก๋าจริงๆมันต้องมีปลาหมึกด้วยนะอันนั้นมีปลาหมึกป่ะครับไอ้กระชังเล็กอะ เก๊กอย่างเดียวเองเหรอพี่วิเราผูกเชือกกับกระทังเขา แล้วลากไปเลย ลากแม่งเข้ารีสอร์ทเลยจบแม่งไม่มา เลือกเอาเอง เดี๋ยว ช่วยกันคนละแรงหลายลำผมเห็นด้วยนะพี่แล้วก็ลากแม่งไปรีสอร์ทแล้วก็ช้อนกินตรงนั้นเลย ไม่ยอมออกมาขายกูดีนะ ไม่ยอมบอกไปดีนะมึงไปตามเอากระชังเอง มาช้าต้องลดให้นะ โหตอนนี้แพงทุกอย่างเลย เฮ้ยอาจารย์แม่บอกแพงทุกอย่างยังไงเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เมื่อกี้มาช้าโมโหจะลากไปที่รีสอร์ทว่าตลกจะเพิ่มอีกแล้ว จะลากไปทั้งแพแล้ว ลากไปเลยค่ะยกให้ค่ะ วันนี้เจ๊มาเอง วันนี้เจ๊มาเองต้องต่อ เจ๊กลับบ้านไปก่อน เจ๊เนี่ยตัวแพง ส่งเจ๊กลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันมีปลาอะไรบ้างครับตอนนี้ กุศลาโลเท่าไหร่กุศลาเหลือแต่ตัวไซโลครับ ตัวจัมโบ้มี ตอนนี้แบบว่ายัง 1,300ครับ อืม เที่ยวที่แล้วมากับเด็กเอ็นน่ะเขาลดให้เหลือ1,000เดียว ฉันจะไม่รู้ต้อง มากับเด็กเอ็น ฉันซื้อยังไม่ได้เลย เขากี่ตัว ได้ละ กี่คนน่ะ นี่เนี่ยเก๋าตัวใหญ่ เก่า เก๋าตัวใหญ่นึง นะ 500 ค่ะ นี่ เนี่ยเก๋าใหญ่ มันกำลังจะตายแล้วป่ะ อย่าชี้มัน มันติดกระชัง เนี่ยใหญ่สุดแล้วอ่ะตัวเดียว ตัวเดียว ใหญ่สุด กินทุกคนอย่างนี้ ใหญ่สุด คนละคำบอก คนละค พ่อเหรอพ่อขายแพงเลยเหลือตัวเดียว คนละชิ้น ตัวแดงๆน่ะเก๋า2 ตัว ไม่ค่อยกินปลา กุศลา3 ตัวมากินดิกุศลา3 เก๋า2 กุศลาตัวมันเล็กแค่กุศลาตัวมันเล็กไหมคะ ตัวเล็ก ตัวละโล3 ตัว กุศลาหมดเลยอันนี้มีอ๋อมันมีหางแดงหางด มันสีมันเดี๋ยวก็เปลี่ยนทั้งหมด ำเปลี่ยนด้วยเหรอ เอาตัวใหญ่ๆหน่อยที่ ไซโล มีกระหาใหญ่แล้วเนี่ย นี่ไม่ถึงโลหรอก ถึงแล้วต้องเอา4ตัวแล้วแหละตัวนี้แถมก็เอามา3โลอ่ะ4ตัวก็4ตัวไม่เป็นไม่มีตัวใหญ่แล้วอ่ะใช่ลองมองนะนี่เราซื้อกี่โลวะฮะ 3 โลค่ะ สลัด3โลเดี๋ยวเราซื้อ3โลเจ๊ปล่อยแฟนไปกับผมคืนนึงไปไหมกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วกลับมาแจกปลากลับมาแจกตัวไหนพี่ลงไปจะกระชังเลย ไม่ใช่ไม่ได้กลับมาเช้ากลับมาคืนนี่แหละย่องไปช้อนปลาให้เด็กกินมันไม่มีตัวใหญ่แล้วอ่ะมันมีในรุ่นนี้นะครับเนี่ย
7 8ก็4 ตัวก็แล้วนี่ไง4 ตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวรถขีดให้พี่เขาไปเลย แถมตัวครึ่งโลพอกินนะแถมตัวใหญ่เลย โอ้ยนี่เรื่องอย่างนี้มันไม่ได้เบียร์ไม่ได้เอาเปิดเพลงสาวๆเต้นโซน ไอ้บีเอ็นอย่างเดียวไม่ได้แล้วที่ต้องเอ็นบีแล้ว กลุ่มนี้จะส่งมาเตรียมกล่องโฟมนะไม่แต่ต้องให้เมามาด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวหามมาเลย โอ้ยนู่นตัวแดง ตัวแดงกันน่ะ โอ้ย ปลามันทับกัน ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะ ปลา ขอบคุณมากครับ แมงโกก ครับแมง ไปแล้วครับแมงโก้ที่เดิม เดี๋ยวตามไปค่ะ ขอให้มา ไม่จริงนะ เดี๋ยวตามไปแมงโกก ครับพี่อู๊ดรออยู่พี่อู๊ดโชว์กล้ามหน่อยอีกทีโชว์กล้ามอีก ต้อ ที งเกาะอกเลยนะ มีแต่สายเดียวก็ไม่มีสายเดียว ไปเดินทางกลับแมมโคบนะครับไปกินปลากันดีกว่า You're beautiful, but you don't know the half of it, my love. You're beautiful, but you can't see the stars way above. ทีวี5 เมตรทีวี2 เมตร2 เมตร พี่ซ้ายสุดค่ะ ซ้ายสุดเลยค่ะ ทีมเครื่อง50 เซนพี่ทีมเครื่องขึ้นด้วยทีมเครื่องขึ้นด้วยครับ50 เซนนะทีมเครื่องขึ้นด้วยเอาเครื่องขึ้นด้วยครับโอเคได้ทีวี50 เซนครับ50 เซน50 เซนพี่วีตรงนี้ไม่ได้นะเข้าตามเขาพี่วีตรงนี้หินเข้าตามเขาทิมด้วยพี่วีทิมด้วย50 เซนครับ50 เซนบอกทุกคนยกหางขึ้นด้วยพี่วีพี่เก๋ถ่ายที่พื้นเลยเดี๋ยวพี่เหลือแค่เนี้ยน้ำเหลือแค่เนี้ยตรงนี้ตื้นสุดพี่วีเอาหางลงหน่อยพี่วีเบาพี่วีเบาเราไม่เห็นพื้นน้ำแล้วครับ ยกหางมากไปค่ะ ขวาหน่อยพี่วีขวาได้เราต้องขวาเพราะว่าตรงนี้มันตัดไฟ ยกหางมากไปค่ะ อุ้ยพี่ระวังโอ้พี่ระวัง เอาเขาเดินไปพี่วีขวานิดนึงพี่วีตรงนี้ตื้นมากไม่แค่ตรงนี้หมายความว่าตอนนี้สันทรายเราอยู่แค่นี้ต้องยกปิ่มเลยพี่ แบบปิ่มเลยอ่ะ ตรงนี้ยังลึกกว่าตรงนี้ลึกกว่าพี่วีตรงนี้ลึกกว่าพี่วีมานี่พี่วีออกมานี่นี่ตรงนี้นี่พี่วีนี่เมตรนึงนี่พี่วีเมตรนึงตรงนี้มันแค่20 เซนเองตรงนี้เมตรนึงพี่ นี่เมตรหนึ่ง ตรงนี้เมตรนึงพี่ทางนี้หน่อย ซ้ายหน่อยขวาหน่อยค่ะ นิดนึงพี่วีสวย อ่า ตรงนี้นิดนึงสวยตรงนั้นตื้นไปพี่วีดูนั่นเลย20 เซนเอง โอเคพี่วีเบี่ยงซ้าย พี่วีเข้าซ้ายทางนี้ครับตาม พี่วีเบี่ยงซ้ายโอเค หน่อยพี่ให้เวลาเขานิดนึงเดี๋ยวผมน้ำขุ่นเดี๋ยวเขาน้ำขุ่นผมไม่เห็นไปเลยโอเคพอ 50 เซนพี่วี พี่วีถอยหลัง เกียร์พี่เกียร์ โอเคค่อยๆเข้าไปค่ะ ช้าครับพี่ไม่ต้องรีบไปพี่วีเข้าไป บอกน้ำด้วยบอกน้ พี่วีทางนี้พี่วีตรงไปก่อนพี่วีสายไว้เยี่ยมร่องนี้แหละพี่วี
พี่วีร่องนี้แหละร่องนี้แหละทิมหางไว้ร่องนี้แหละ สวยสวย ร่องนี้แหละพี่วีร่องนี้แหละขวานิดนึงพี่วีนิดนึงขวานิดนึงทางนี้จะตื้นมากขวานิดเดียวนิดเดียวโอเค โอเค ร่องนี้ ลึกละลึกละ ร่องนี้แหละร่องนี้แหละ เฮ้ย ไม่เป็นไรยางในหลังว่าไปนู่นแล้วนะครับในหลังไม่รอเลยอะใจร้ายม้าด่วนจริงๆม้าด่วนจริงนะครับ ซ้ายลึกกว่านะ น้ำเท่ากันลงไปพี่วี โอเคลึกแล้ว ลึกแล้วครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ลึกแล้วครับอันนี้น้ำลงเยอะมากนะครับน้ำลงเยอะมากคือตรงนี้ถ้าเราจำไม่ผิดนะตรงเข้าไปเนี่ยจะมีแบบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมเขาให้เรือเข้าไหมเรือตอนนี้ยังเข้าได้อยู่ครับหมายถึงว่าถ้าปกติเรายังไปเที่ยวได้อยู่ใช่ไหมถ้าพรุ่งนี้เช้าเราออกไปตอนเช้ามืดเลยอะได้ไหมไม่ต้องมืดก็ได้ครับสายๆก็ได้ เดี๋ยวตก จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาขึ้นมาลองในคลองนี้ก็ได้คลองสวยมาก ไม่ผมอยากไปดูน้ำตกเพราะตอนเด็กๆเคยมา2-3 ครั้งแต่ตอนเล็กๆสมัยตอนอายุ 20 กว่าจะมาลำลึกอดีตลึกยังครับเนี่ยผมจะได้เอาหางลงลึกแล้วครับพี่วีนี่ใครไปเดินเล่นฝั่งนี้ถ้าเจอปูดำจับให้หน่อยนะตัวโลละ700เจอนะ700นะแพงนะปูดำ ถึงแล้วพี่ หมวยเรากินไม่เลิกกินไม่หยุดเลยหมวยเรา ไม่พู หมว ด ยครับ ละหิวหมดแรง หมวยครับปลา เลยค่ะนั่งตรงที่ ปลาซาซิมิยังไม่มาเลยนะครับใจเย็นๆนะครับ ท้องไว้แล้วค่ะ อ๋อแบ่งเป็น4 ช่อง เผื่อ ใช่ไหม ไว้ก่อนแล้วใช่ แต่จริงๆทริปนี้นะพี่โหน่งนะ ต้องดีใจกับมอเตอร์ฟิลเขานะพี่โหน่ง เรื่อง เขาได้พาลูกค้ามาได้เขาเรียกอะไรได้ประสบการณ์ ครับซึ่ง ยากมาก พาลุโหด ยากมากนะ น้ำตื้น น้ำตื้นแล้วก็คลื่น คลื่น นะครับ คือไอ้คลื่นใหญ่ๆเนี่ยบางทีถ้าไปลำ2 ลำมันน่ากลัว แต่พอไปกันเยอะๆมันน่ากลัวน้อยกว่า แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้ใช่ไหมครับพอต่อไปเจอเล็กกว่านี้มันหมูแบบโอ้ยกระจอกมาก ทริปนี้ก้าวกระโดด ใช่ครับ แต่คลื่นระดับนี้นะผมบอกให้เลยว่าคลื่นระดับเนี้ย อ่า เรือเล็กระดับเนี้ยจริง อ่า หรือว่าไม่สามารถผ่านได้จริงๆนะ ใช่ ต้องยอมรับ ต้องยอมรับ แต่สำหรับเรือชุดเนี้ย แซกด ผ อ มว่า เขาเจ๋ แซ ง กดอ มาก เนี่ยเจ๋งมาก อ่า คือถ้าผ่านได้เนี่ยถือว่าโอ้โหครองโลก อืม ใช่ไหมเพราะ ใช่ คลื่นระดับนี้แม่งทำเรือใหญ่จมหมดนะจ ใช่ ริง ครับ ๆโหดจริงโหดจริง ไม่อยากจะบอกว่าไอเรือยักษ์ที่เพิ่งจมไปก็ขึ้นระดับนี้ใช่ไหมครับ 4-5 เมตรนะ อ่าฮะ รู้ไหมครับเรืออะไรครับ อย่าพูดใช่ไหมครับ ดีครับดีครับ เป็นทริปที่บอกเลยว่าประสบความสำเร็จคือลูกค้าได้ประสบการณ์เนี่ยคือดีที่สุดแล้ว แน่ๆใช่ นะครับ ค่ะ ต่อไปเขาก็เที่ยวเองกันได้เนอะ หาประสบการณ์จากตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ลงสนามจริง ใช่ถูกต้องอ่ะต่อเดี๋ยวเรารอดูกับข้าวของเราวันนี้นะครับ ไปปล้นมานะค เด็ รับ ดแน่โอ้โรอ หมดไป รอเลย 6,000 นะครับ ใจเย็นๆ โอ้ยไม่ใช่ 6,000 นะพี่โหน่ง เกือบหมื่นนะอินซีด้วยนะเกือบหมื่นนะ พี่อินซีเมื่อกี้เราไปปล้นมาก็1,900แล้วมั้ง1,800 1,900แล้วนะ ปลาที่เราปล้นมานะครับ พี่โหน่งไปชิ้นหนึ่งเลยครับพี่โหน่ง เลยครับเปิดเป้าผมไม่หมดครับพี่ต่อไปก็ผมไม่หมด ชิ้นมันไม่น่าหวาน นี่เขาที่นี่เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะอาจารย์ น้ำยำ น้ำย อ๋อเรียกอาจารย์ มีน้ำยำ อาจารย์นี่มันอะไร อาจารย์นี่มันของโรตีป่ะพี่มัตตบะอะไรนะ มัตตบะ มัตตบะมัตตบะอาจารย์ ลองชิมดูนะครับ สดไม่สดปลาป้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือเซี่ยวหนึ่งแล้วเนี่ย พี่เวย์ ดีไหม เนื้อดีมาก มัมตูนได้ปลายังจ้า เดี๋ยวมาตรงนี้ยังไม่ได้ปลานะครับใจเย็นนะครับ ปลาเริ่มมาแล้วนะครับจอยสติ๊กมีสเตเบลไลเซอร์นี่เราจะเข้าอเมซอนเกาะกูดนะครับอ่ะฮะพี่โหน่งลองถามว่าเหนื่อยไหม สวยแล้วครับวิวที่นี่งามมากเราก็เข้าไปอย่างช้าๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าครับใช่ครับ มีเสียงธรรมชาติ
หินก้อนเบลอเลย ถอยหินก้อนเบลอเลยกลับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกลับตื้นไปไม่ได้แล้วโอเคตรงนี้หินใหญ่เลยนะพี่หินใหญ่เลยตรงนี้ หินใหญ่ห้ามเข้าเลย ต้องถอยหลังยาวๆเลย ไม่ แล้ว โอเค กลับ โอเคตรงไปพี่มีกิ่งไม้ด้านซ้ายมือโอเคได้ใจเย็นหมุนนิดนึง พี่โหน่งแล้วมันจะโดนไหม โดนครับเดี๋ยวจะบอกให้โอเคพี่ท้ายจะปัดโดนหินใหญ่ถอยอีกทีโอเคเยี่ยมสวยถอยเข้าทางถอยไปอีกอันนี้คือคลองเจ้านะครับ ถ้าคนตามคลิปที่แล้วเนี่ย ผู้ใหญ่อ้นบอกไว้แล้วว่า ตรงเนี้ยต่อไปเนี่ยเขาจะไม่ให้เรือพวกนี้เข้าละเขาจะให้เป็นการพายเรือแบบคายักอย่างเงี้ยมาเที่ยวอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคนอยากมาเที่ยวต่อไปก็ต้องพายเรือแล้วเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันก็สมควรนะพี่โหน่งเพราะธรรมชาติมันดีมาก ครับ ฮะ คือ แล้วก็ เราไม่รู้ใครขับเรือยังไงหรือว่า ใช่ เก็ตยังไงอะไรเงี้ยนะ เข้ามาดิฟเข้ามาเร่งอะไรอย่าง มัน เงี้ย ก็จะไปสร้างเพราะเนี่ยเราฟังเนี่ยนกนึกอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ใช่ มันเป็นธรรมชาติอ่ะคือตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับชาวบ้านด้วยนะ อืม สำหรับนักอนุรักษ์ก็ดีนะอะไรก็ดีเขาก็จะแบบมันเป็นเรื่องการรบกวนธรรมชาติก็เข้าใจอันนี้เราก็ต้องกติกานะต้องตามกติกา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่โหน่ง ครับ คือความเข้มแข็งของชุมชนเกาะกูดเนี่ยเข้มแข็งมากพี่โหน่งถ้าพี่โหน่งดูก็คือเขาจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยแล้วก็พอมีประชุมอะไรเขาก็จะลงมติแล้วก็ทำกัน ผมฟัง ดีมาก ผู้ใหญ่เมื่อเช้าผู้ใหญ่อ้นก็พูดเมื่อเช้าว่าพูดมาคำว่า คือเขาอะไม่อยากให้ความเจริญแบบก้าวกระโดดที่เนี่ยของกูเนี่ยคืออยากค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยเป็นค่อยไม่อยากให้แบบอยู่ๆก็แบบ พรวดขึ้นมาเลย พรวดขึ้นมามีตึกมีอารามแบบอะไรอย่างเงี้ยมีโรงแรมใหญ่อะไรเขาไม่อยากอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะมาได้รับธรรมชาติเนี่ยตรงเนี้ยยังผมพูดได้เลยว่า100%อยู่ 100% อ่าฮะไปเราเตรียมตัวกลับบ้านดีกว่า น่ารักจัง แบงก์ก็เอา อย่าเข้ามาพี่อย่าเข้ามาผมรู้อย่าเข้ามา เบาถอยหลังก่อน เบาๆพี่พ้นไหมพี่ จริงเหรอคะหัวพี่โหน่งสูงกว่าใช่ไหม สูงกว่าหัวผมสูงกว่าถ้าผมพ้นก็พ้นถ้าผมไม่พ้นสลบ อะไรนะ ไม่พ้นของพี่โหน่งอ่ะ หัวโหด ลองเสียงดูลองเสียงดู ระวังเจอรังต่อนะพี่โหน่งวันนี้ทีมงานเราก็ขึงกันแดดแล้วนะครับ อยู่กันร่มๆไฟชีสอยู่กันสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราทอดปลาสลิดกินกันดีกว่านะครับ อยู่บนเรือเนี่ยนะครับเรามีกับข้าวมาด้วยแต่กินกับปลาสลิดไม่รอแป๊บเหรอปลาสลิดด้วย ทีนี้ก่อน เอางี้ก่อน พี่จะบอกเขาไหมว่าเราเข้ามาผิดร่องเนี่ยฮะ ฮะ เขาบอกให้ไปเกาะขามเรามาเกาะ อ๋อเราต้องบอกในคลิปด้วยใช่ไหมพี่โหน่ง ในคลิปเรื่อง อ่า ว่าผิดแต่กูเรียกเข้ามาแทน ไม่ จะไปหาเขานะ อันนี้ผมอธิบายใหม่ก่อนนะครับ คือเมื่อกี้ตาอู๊ดมาลากผมไปเนเวอร์แลนด์ เนเวอร์แลนด์ เนเวอร์แลนด์แล้ว พอไปถึงกลับเลยกูยังไม่ได้เข้าเนเวอร์แลนด์เลย ยังไม่ได้เข้าเที่ยวเลย เขากลับเลยมาเกาะขาม มาเกาะขาม ตอนนี้ผมมาผิดทางมั่งนะครับ คนละฝั่ง ล้างแค้น คนละฝั่งกับเกาะขาม ตามมา อันนี้เราแจ้งเขาว่าเรือเราเสียนะครับ ให้มันตามมาทางนี้บ้าง โอเค เราจะได้ไม่ต้องเข้าไปไกล มันอยู่ฝากนู้น เขาอยู่ฝากนู้นอยู่ฝากนู้น คนละฝากของ อยู่คนละฝากนะครับ เอาบ้างแล้วเดี๋ยวดูว่าตาอู๊ดจะทำยังไงนะครับ แก้แค้นนะครับ ตรงนี้ก็สวย นี่ครับวิธีการเล่นน้ำในกระแสน้ำที่ถูกนะต้องควบคุมไว้นะพี่ เราก็ชิลกันเล่นน้ำนะครับ ระหว่างหลอกตาอู๊ดนะครับ แต่เหมือนกับว่าทำไมเขาไม่เป็นห่วงเราเลยหรือยังไงพี่โหน่งตั้งนานแล้วเนี่ยไม่มาเนี่ย พี่โหน่งครับตื่นครับตื่น มีอะไรครับให้รับใช้ครับ เราไปกันดีกว่าพี่โหน่งตาอู๊ดแม่งหลับแล้ว2 ตื่นยังไม่มาเลย นี่ผมนอนหลับฝันดีเลยต้องไปเลยใช่ โอ้ ไหม โหไม่ไหวแล้วครับผมเดี๋ยวเรากลับถึงค่ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ เราโดนต้มซ้อน2เลยเหรอพี่ สงสัยคือต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่เกาะหมาก ครับ
ฮะซึ่งไปอีกไกลเหมือนกันพี่หนุ่ม ครับ เพราะฉะนั้น อย่างนั้นเราต้องไปแล้วอย่างนั้น ไปเราไม่รอแล้วนะครับ กับข้าวอยู่ที่เรานะ เราเป็นรถกับข้าว เดี๋ยวไปตามกินเอากลางทาง ใช่ อย่างนั้นไม่รอปลดเชือกเลย ทริปนี้เป็นไงพี่หนุ่ม สนุกมากครับสนุกมากมีหลายรสชาติทำให้ ใช่ รู้ว่าไฮบริดแคทเราเนี่ยวิ่งทะเลได้แน่นอนผมขอสรุปเลย นะครับผมว่าโอ้โหจากวันที่ 2 วันแรกไม่เท่าไหร่ทะเลเรียบวันที่ 3 ที่ 4 ไม่เท่าไหร่ แต่วันที่ 2 ขอบอกเลยว่าเต็มข้องอในกระดูกทุกอย่างแม่งอยู่วันนั้นคลื่น 3-4 เมตรนะผมว่ามันลุยผ่านมาแล้วนะด้วยความเร็วที่น่ากลัวด้วยนะพี่วีขับประมาณสักผมเห็นสัก17-18 น็อตเกือบ20อ่ะผมเห็นเพราะว่ามันจะมืดก่อนว่าดีมากพี่วีใช่เราได้เรียนรู้ว่าโอเคแคทก็สามารถทำเครื่องเดียวได้เรือที่เป็นสามารถแบบทำประโยชน์มากเลย แล้วก็จอดริมฝั่งจอดอะไรแปลกง่ายมากง่ายกว่าโมโนคอลเยอะ ได้หมดได้หมด ง่ายกว่า คือต้องบอกว่าอีหัวสูงเนี่ยมันลงทางหัวไม่ได้นะ ไม่ได้ ต้องไปลงหลังอย่างเดียว ครับ แล้วหลังก็มีเครื่องด้วยมันก็จะแคบลงไปอีก ครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยทุกคนขึ้นลงหัวหมดเลย สบาย ไม่มีใครขึ้นลงหลังเลย ใช่ครับ นะครับ ใช่ครับ เวลาจะจอดโป๊ะเนี่ยหัวเสียบถูกนี่ลงได้แน่นอน ถูกต้องครับ นะครับอันเนี้ยคือข้อดีของไทยบิ๊กแคทตัวนี้ ครับ แต่ถ้าคนอยากจะเล่นทะเลจ๋าๆเลย จ๋าเลยต้องไปนู่น ไปนู่นเลยนะครับ 27ออฟชอร์เลยครับ นะครับ ครับ แล้วก็สเปค 115 ได้เหมือนกัน ใช่ครับ150 100ไม่ใช่100ไม่ใช่100แต่ว่า150 ได้เหมือนกันขั้นต่ ครับ ำนะครับ แล้วก็สูงสุดก็ 300 จัดไปเลยครับ อ่าฮะ จัดไปเลย แต่ที่แมทที่ผมลองแล้ว อืม 200 250 แมท ผมว่า สุด สวยสุด นะครับ โอเควันนี้ เยี่ยมครับ กลับบ้านกันดีกว่าพี่โหนง ไป นะ เราต้องไปก่อนแล้วไม่รอแล้ว ไม่รอตาอุดละไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม เข้าก่อช้าเข้าแหลมงอบครับครับสวัสดีครับ อ่า กำลังจะกลับมาพอดี ครับ อันนี้ก็ต้องจอดหน่อยเนอะไกลๆนี่ใกล้มาละเฮ้ยเร็วเดี๋ยวเป็นลมกินก่อน เนี่ยผมกำลังสงสัยอยู่ว่าเฮียหลำเอาไงเนี่ย มาแล้วเนี่ย บอกเขาเลยกันไปเลยถ้า ไม่ว่าเฮียหลำไม่มาเขาไม่ห่วงเมียหรือไงอ่ะพี่โอ๊ตผมว่า อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครเมียจริง เมื่อกี้เจอหาดสวยๆอ่ะทะเลาะอีกคู่นึงแล้ว เนาะก็ดึงมาหน่อยผมบอกเลยให้ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่อุ๊ดนะครับคือพี่อุ๊ดดู GPS นะครับ อันนี้คือเกาะหมากถูกป่ะแล้วแม่งก็ไม่มีเกาะขาม แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหน อ๋อ กูก็มามุมผิด มามุมผิด ผมก็เลยบอกพี่โหน่งเราไม่ตามไปแล้วเดี๋ยวเราหลอกตาอู๊ดว่าเครื่องเสียแล้วมันมาแล้วมันยังงอนอยู่เมื่อกี้ให้เราขับไปตั้งไกลไปไหนนะพี่โหน่งเนเวอร์แลนด์อะไรเนี่ยกูยังไม่เข้าเนเวอร์แลนด์เลยแม่งกลับแล้ว พวกเขาอยากขับ ไอ้ เขา ขา ดูกันหมดแล้ว ใช่เราจะให้ไปทำไมให้กูรออยู่ตรงนั้นก็ได้ เกาะกูนั้นเรียกว่าแลนด์จะสวยสุด นะครับผมยังไม่เคยไปถ้าใครมาเที่ยวก็เนเวอร์แลนด์ใช่ไหมพี่อุ๊ด เนเวอร์แลนด์เกาะเลยอ่าวพร้าวมานิดนึง ลองเข้าไปเที่ยวกันหนึ่งไม่มีภาพให้ดูนะครับเพราะผมไม่ได้ไป โอเคเราไม่ได้ นะค เข้า รับโอเค วันนี้เมื่อกี้ผมลาไปแล้วพี่อุ๊ดลาด้วย เจอกันคลิปใหม่นะครับ You're beautiful, but you don't know half of it, my love.